วันนี้น้องละมิงได้เพื่อนใหม่นะ1 คนนะคนแรกคือตามพี่เป้มีใจดีแล้วพี่เป้มีใจดีแล้วเดี๋ยวตาจะล้างให้นี่คนแรกก็เพื่อนคนแรกของพี่มิงก็คือพี่ข้าวปั้นไงตาไหนดูสิอะไรอ่ะกาแฟตาว่าโอ้เดี๋ยวกาแฟตาคว่ำโอ้ยกาแฟตาคว่ำเนาะตานี่ทำกาแฟคว่ำเองเนาะคนที่2ก็คือแป้งหมี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่คนที่2ก็คือน้องอะไรนะข้าวปั้นน้องทิม3แป้งหมี่เอา4ใครพี่ที่มาด้วยกันไงที่มาด้วยกันกับข้าวปั้นทุกวันชื่ออะไรนะโตโน่คนที่4คือโตโน่น้องละมิงหิวน้ำเหรอน้องละมิงโอ้โหน้องละมิงกินน้ำหิวน้ำมากหิวน้ำมากน้องละมิงหิวน้ำมากนะทุกคนนะดูโน่หมดแล้วยังไม่มาเลย